สวัสดีค่ะวันนี้คอนแคทจะมาชวนทำไก่ต้มน้ำปลาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะน่องไก่ติดสะโพก2ชิ้นประมาณ500กรัมตะไคร้3อันกระเทียมรากผักชีใบเตยน้ำปลา8ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว4ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหวานน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะให้บุบตะไคร้รากผักชีและกระเทียมเอาไว้ล่วงหน้าจากนั้นเรียงลงหม้อตามลำดับนี้ค่ะตะไคร้รากผักชีใบเตยแล้วตามด้วยน่องไก่แนะนำให้เรียงตามลำดับนี้เพราะไก่จะทำให้พวกสมุนไพรจมน้ำและออกกลิ่นได้เต็มที่แถมยังกันไม่ให้ไก่ไหม้ติดก้นหม้อด้วยนะคะแล้วเติมน้ำให้ท่วมไก่เราใช้น้ำขวดลิตรครึ่งค่ะใส่ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันปรับปริมาณตามความชอบได้เลยค่ะแล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลปี๊บพริกไทยปรุงรสคร่าวๆก่อนค่อยมาชิมปรับทีหลังได้ค่ะเสร็จแล้วตั้งไฟแรงค่อยตักฟองออกเรื่อยๆพอน้ำเดือดแล้วให้ลดเป็นไฟอ่อนค่ะปรับให้เดือดเบาๆประมาณนี้ก็พอค่ะค่อยตักพวกฟองออกแล้วต้มประมาณ 50-60 นาทีแล้วแต่ว่าอยากให้ไก่เปื่อยนุ่มระดับไหนระหว่างรอน้องสุกเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะใช้พริกขี้หนูกระเทียมรากผักชีน้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะน้ำปลา2ช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือค่ะใส่พริกกระเทียมรากผักชีแล้วก็โรยเกลือลงไปนิดนึงค่ะแล้วก็ตำได้เลยค่ะพอตำละเอียดแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วใช้สากบดให้เข้ากันจากนั้นใส่น้ำปลาน้ำมะนาวตกแต่งด้วยผักชีเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเดี๋ยวกลับไปดูน้องไก่ของเรากันค่ะตอนนี้เราต้มมาประมาณ30นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะพลิกไก่กลับด้านกันเพื่อให้ด้านหนังจมน้ำจะได้สุกและมีสีสันเท่ากันทั้งชิ้นกดให้ไก่จมน้ำแล้วต้มต่ออีกประมาณ 10-15 นาทีค่ะพอได้เวลาแล้วเราก็มาพลิกกลับด้านกันระวังน้ำกระเด็นแล้วก็ระวังหนังฉีกขาดด้วยนะคะเพราะตอนนี้หนังไก่จะเปื่อยได้ที่แล้วเราต้มน้องจนเปื่อยนุ่มได้ตามระดับที่ต้องการแล้วก็ตักลงจานได้เลยค่ะตอนเสิร์ฟอย่าลืมราดน้ำซุปลงไปด้วยนะคะเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะไก่ต้มน้ำปลาเอามาทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้อร่อยสุดๆไปเลยค่ะพอดีเกิดความสงสัยว่าทำไมต้องใส่เกลือตอนตำทั้งที่ได้ความเค็มจากน้ำปลาอยู่แล้วเราก็เลยลองหาคำตอบดูค่ะด้วยลักษณะของเม็ดเกลือที่หยาบเกลือเลยจะช่วยบดให้พริกละเอียดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะช่วยลดกลิ่นคาวของน้ำปลาหรือกะปิได้เป็นอย่างดีแถมถ้าเป็นพริกแกงก็จะช่วยดูดซึมน้ำไม่ให้แฉะและช่วยถนอมพริกแกงไม่ให้เสียไว้ได้อีกด้วยค่ะขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย